บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนั้นหนาวยังที่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยังน้องมีผู้บ่าวยังที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอห่างว่างบ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาว